ไม่ร่วงว่ะเพราะว่ารู้เชือกถึงมันก็จอดให้ไง เอาแล้ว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  เลยแล้ว โอ้โหล่วงแน่นอน เอ้าจอดมันก็ตามทันเห็นไหม เลยแซงหน้าแล้วนะ เขาไม่จอดขาดแน่เลยเพราะเผื่อมันจะดึงคนขับด้วยเปล่าฮะตัวเองถ้าไม่จอดอ่ะ เอ้าไปเลยเอ้าจอดมาไหมมาไหมต้องใจกล้าๆนะอย่างเงี้ยนั่นดึงทีหงายท้อง